มื้อนี้บรรยากาศดีจ้ะมีแดดเนาะค่ะเนาะอยู่ห้องบ่ได้ดอกจะมีแดดนะคะต้องออกมาข้างนอกบ่ได้อย่างต้องได้อย่างล่ะเบิ่งแต่งตัวแบบบ่ได้เบิ่งพยากรณ์อากาศเลยไอ้ก็บ่เข้าใจมันยามหนาวหรือยามร้อนบางมื้อก็ร้อนบางมื้อก็หนาวได้ก็แต่งตัวมาซะจัดเต็มเลยเนาะหอบจ้ะย่างไก่อีกแล้วโอเคไอซีลงทะเลหรือว่าขึ้นบกมื้อนี้เนาะไปกันปลูกผักข้างทางเนาะสิบ่มีการลักกันเลยจ้ะเพราะว่ากฎหมายว่าจะกฎหมายเขาเจ้ากระแรงคือกันเนาะผ่านมาจุดนี้สิ่งที่ไอต้องทำคือแวะจุดนัดพบแล้วมันกัมมี่พี่น้องมันสิมืดเป็นอยู่บ่เฮ็ดถั่วตรงนี้แต่ว่าไอกระบอกเอาไปดอกจ้ะเพราะมันบ่พอกินเนาะไว้มันใหญ่ไปนี่อันนึงจ้ะปาดอ้วกขนาดเลยเพราะเพิ่นถึกน้ำฝนอันนี้อีกดอกหนึ่งจ้ะถึกน้ำฝนสวยงามมากเลยตามใบไม้นี่ก็อาจที่นี่เนาะแต่เราก็ไม่เขี่ยไอเห็นดอกเห็ดจงโดงอยู่นี่จ้ะถึงแมงกัดแล้วเป็นเบิ้งมันก็ยังมีอยู่สิมีตลอดปีบ่เห็ดตรงนี้นะงามเนาะพอแต่ฝนตกใส่เพิ่นก็ออกมาโลดนะซุ่มซื่นจากดินตรงนี้ได้ให้เบิ่งรอบๆแม่นบ่เพิ่นนะฮะแม่นบ่จ้ะโอ้ยบ่แม่น3 ดอกจังหวัดนี้เอาไว้นี่ละเป็นง่ายให้เพิ่นเป็นเสื้อไปเนาะผมใบเพิ่นออกว่าหลายจ้ะแต่ก็ออกเรื่อยออกให้อายซื่นชมเนาะไปอันนี้จะกินได้เลยจ้ะอายไปศึกษามาแล้วพี่ทิพย์เพิ่นก็บอกมาแล้วมันชื่อว่าอย่างนะอย่างนะคอสิงโตเนาะจ้ะเนาะผักคอสิงโตอันนี้ก็กินได้จ้ะแต่ว่าอายยังบอกเก็บกินตรงนี้จ้ะเดี๋ยวสิพาไปเก็บตรงโคกกินใส่แจ่วเนาะงามขนาดคือเพิ่นสิคือพี่ทิพย์บอกว่ารสชาติจะคือผักกาดหินเดี๋ยวอายสิเข้าป่าไปเก็บจ้ะตรงนี้บ่เก็บหลายแฮงที่บ่เก็บเขาก็บ่ฮู้ว่าเขาเอามาย่างหรือเปล่าเนาะนี่เต็มเลยออกมาก็มีแต่สิ่งสวยงามเนาะให้เบิ่งอันนี้อายก็ว่ากินได้แต่ว่าอายต้องพิสูจน์ด้วยตัวอายเองถ้าอายยังบ่กินยาเสื้อเด้อจ้ะเด้อให้อายกินก่อนสำหรับยอดหมักบวบก็เริ่มตายแล้วเนาะเป็นมากก็บ่รอดออกจากเพราะมันหนาวโอเคปะไอ้มากขนาดเลยดอกหญ้านี่มันงามธรรมชาติแต่งแต้มสวยงามเสมอสุดยอดเลยค่ะดอกหญ้าในป่าปูนของจริงโอเคต้นซากุระดอกมันเป็นปุ่มแล้วจ้ะนี่ค่ะงามเป็นว่าคอสิงโตจะเห็นบ่นี่เพิ่นสิมีแผงคือคอสิงโตเนาะจ้ะเนาะพากันกินได้เด้อจ้ะเด้อลักษณะสิเป็นขนประมาณนี้ส่วนผักกาดที่ไอ้ว่าเมื่อกี้นะเพิ่นเอิ้นว่าผักกาดเกาหลีเนาะผักกาดหินจ้ะหมากนี่งามเนาะค่ะเนาะสีเหลืองกินบ่ได้เด้อไม้ประดับพาแวะมาเบิ่งเห็ดหางไก่งวงที่เหลือชุ่มชื่นอยู่จ้ะแต่คือแข็งกับบ่รู้นี่เป็นตอที่อายยังบ่ได้ไปต้องเพื่อนไปจับเพื่อนเนาะอายบ่เอาดอกจ้ะเพราะว่าของเก่าอายก็ยังเหลืออยู่อายแค่พามาชื่นชมความสวยงามของเห็ดหางนกยูงงามอีหลีจ้ะเบิ่งนี่เรานี่ให้งามคักเลยมันนี่ให้งามนี่กำลังเกิดเลยค่ะส่วนตรงนี้กะอันนี้ก็กำลังเริ่มขยายตัวออกมาเนาะก็เริ่มขยายตัวออกมาอันนี้ถึงหอยทากเลียจ้ะเห็นน้ำลายหอยทากบ่แม่นน้ำตาหอยทากด้วยจ้ะเป็นน้ำลายหอยทาก
นี่ก็มาหอดนี่เลยเนาะค่ะเนาะไหลมาหอดนี่เลยให้พามาเบิกความสวยงามจ้ะวันนี้บ่เก็บเพื่อนไปเพราะว่าอันเก่าก็ยังกินบ่หมดเนาะค่ะเนาะมันเป็นระบบนิเวศถ้าบ่กินเพื่อนก็อย่าไปเอาเพื่อนคิดว่านะให้เพื่อนกัดตอให้มันผุไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเห็ดพวกนี้นะเพื่อนกัดตอเดี๋ยวจ้ะกัดตอไม่ให้มันผุเนาะนี่โอ้ยนิ่มขนาดเลยค่ะนี่งามไข่ละอ่อนโซนนี่ดอกนี้นิ่มๆนี่ส่วนนี้ก็เป็นตอที่ไอเอาเหลือเนาะถากมากินจ้ะอันนี้กำลังเกิดใหม่ฝั่งนี้เกิดใหม่สีนี่โอ้ยเล็บเจ้าของอันนี้แข็งแล้วไอคิดว่าถ้าเอาไปเฮ็ดซุปแบบเฮ็ดกระด้างนะสิกินได้ด่ะเพราะมันไม่ได้แก่แห้งจ้ะอ่อนเด้เบิ่งนี่ไออยากเอาไปแหวกเฮ็ดเมนูอื่นเบิ่งอยู่ไอยังบ่รู้ว่าเฮ็ดชนิดนี้นะคือเฮ็ดอหย่างสีไข่เฮ็ดเกือกมาจ้ะที่ปลาอิ่มเอมเพิ่นเก็บเนาะจ้ะปลาลูกก็ไว้นี่แหละให้มันกินต่อให้ก็มาเลาะเบิ่งตามต่อไม้เนาะค่ะเนาะเพื่อมีไลออนเมนเนี่ยคือของปลาเอมเก็บสีขาวๆนะงามแต่เพิ่นก็บ่มีจ้ะต่อไม้หลายจ้ะอย่างนี้โอ้แต่ก็บ่มีเฮ็ดหยังเลยแต่ก็บ่เห็นเฮ็ดดอกจ้ะแต่สิบอกเด้อนอกจากเฮ็ดขอนก็คงสิบ่เห็นเฮ็ดหยังดอกเบิ่งความใบไม้นะโอ้ยไปเทียงกระตาดีเติบละฝนตกใส่เพิ่นจะซุ่มซื่นอยู่แต่ก็บ่มีเฮ็ดออกเนาะนี่ก็เป็นเฮ็ดหางไก่งวงเพิ่งออกนอกนั้นก็บ่มีหยังเลยกองใหญ่ซื่อๆจ้ะอยู่เกาหลีเวลาเขาตัดกกไม้ใหญ่จ้ะหรือว่ากกไม้น้อยก็ยากก็สิมีกระดาษมาแปะไว้จ้ะเป็นนี่ค่ะประมาณนี้ทุกต้นเลยที่ไอเห็นนะอันนี้กกใหญ่เลยเนาะปะขึ้นแรงอีกคือเก่าจ้ะเมื่อนี้น้ำลง5 โมงแรงไอก็มาบ่ได้ต้องไปเฮ็ดกินให้ป้าเพิ่นเนาะไอก็เลยมาก่อนถ้าบ่ได้กับบ่เป็นยังอยากกินหอยเม่นจ้ะมื้อนี้นะอยากเอาไปมกไปเบิกว่ามีหรือเปล่าเนาะบ่แน่ได้มันอาจสิซัดขึ้นมาอยู่ตามฝั่งนี่กับไผสิไปฮู้เนาะคนมันหมานพะนะหมา2018ปลูกสายาเพิ่นตั้งเอาเองนะไปเบิกเดี๋ยวว่าดุหลายคนหมานโอเคไปสาหร่ายอันนี้ก็กินได้เด้อจ้ะเด้อไอเห็นเพิ่นขายอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตว่าคือเป็นลื่นๆนี่ค่ะสาหร่ายอันนี้นะแต่บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดกินแนวใดเนาะจ้ะเนาะเฮาก็เฮ็ดกินเองบ่เป็นพร้อมละเพิ่นอาจสิไปล้างใส่เกลือบ่นี่สาหร่ายอันนี้นะเขาเอิ้นว่าสาหร่ายหยังก็บ่รู้เนาะเป็นสาหร่ายอีกชนิดนึงเนาะค่ะเนาะสาหร่ายเพิ่นพัดมากับคลื่นจ้ะไปเบิงหอยเม่นเรามีอยู่บ่มาเนี่ยคลื่นแห้งปลานี่เดี๋ยวไอสิเอาปลาให้เบิงนะคะเด้อไอ้ได้ปลาปลาเน่าปลาตายแล้วตายแน่เลยจ้ะเอาไปตากแห้งสะบ้อนี่เนี่ยโมเมนต์เลยเอาสะบ้อ โตบางใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยไว้เบิ่งนะเงือกยังเป็นสีแดงเลยเอาบ่ฮู้นี่เงือกยังเป็นสีแดงเลยเอาบ่ฮู้เบิ่งก็เด้อเปลือกภูเขามาอาเซียวบ่ฮู้นี่ยังสดๆอยู่เลยพี่น้องเปิดไอ้คือหมานแต่ละหมานทอดปลาเอาบ่เหรอแต่ว่าตาเพิ่นไปแล้วนะแต่เหงือกนี่ไอ้เชี่ยเบิ่งเหงือกแดงๆอยู่เลยจ้ะว้าวดอก
พี่น้องเอ้ยไอบ่รู้ว่าหกเบิดไอบ่รู้ว่าน้ามันสิลงอีกจักโมงเมื่อวานนี่ไอออกมาเขาบอกว่าลงตอน5 โมงแรงอะเนาะตอนเช้ามาไอก็บ่ได้เช็คเลยย่างไปเลยมาเลยน้ำก็ยังบ่ลงอีกแต่ว่ามื้อนี้ไอสิพาพี่น้องมาเก็บหอยอันนี้จ้ะแซ่บคือกันหอยอันนี้นะอย่าแซ่บเบิ่งมันสิคล้ายหอยสังจ้ะหอยนี่ถ้าสมมติคนเคยไปเที่ยวงานวัดหรืองานที่แบบว่าเขาเจ้าจัดอยู่ตามชายหาดอันนี้นะเขาสิขายคู่กับดักแด้นี่ค่ะสิเป็นประมาณนี้สิเป็นหอยน้อยๆแล้วเขาก็สิต้มขายคู่กับดักแด้จากคนเกาหลีเดี๋ยวมื้อนี้ไอสิเก็บอันนี้ไปแค่กินเนาะค่ะเนาะดีกว่าบ่ได้อย่างเมื่อเพราะว่าดิถ่าคนจักหน่อยถ้าน้ำลงอะนะแต่กับบ่ลงกับบ่เป็นหยังแต่หอยจุกนะกันหลายอยู่แต่ไอก็บ่ได้ยากค่ะนะนี่ค่ะเก็บง่ายอยู่จ้ะแค่เอาก้อนหินถมทับถมเขาก็เคลียร์ออกแต่บ่หอยจุกหลายคืออย่างนอกแบบหาไปเรื่อยๆเนาะจ๊ะเนาะหอยนี่เพิ่นบ่ค่อยตายจ้ะปูเสสวนบ่ค่อยเขาอยู่อาจสิตายแล้วว่าสิว่าบ่ค่อยตายอยู่แต่ว่าปูเสสวนมันอาจสิบ่เขาอยู่เพราะว่ามันน้อยเปล่าเนาะน้ำก็ใกล้สิลงแล้วจ้ะขึ้นก็เริ่มสิลงแล้วแน่นี่ค่ะจะไปตรงอื่นดีกว่าแต่ประมาณนี้แล้วลักเก็บผู้เดียวเมื่อกี้นี่บ่มีตรงตั้งกล้องปะเพอซิลีตามก้อนหินจ้ะเขาต้องยกหินออกจากหินเพราะว่าหอยเนี่ยถ้ามีกับซิมีน้ำกันเลยถ้าบ่มีกับโบเห็นเลยก็สิเป็นคู่เป็นก้อนนะใหญ่มองมากกับโบเห็นนี่เห็นแล้วเลยแค่เดียวน้อยเดียวเปล่าไปเรื่อยๆหอยจุ๊บวันนี้คนไม่ค่อยหลายเริ่มหอดแล้วหายไปแล้วได้ละหอยงัดหลายแล้วเนี่ยสิพอโต๊ะน้ำลงก่อนแล้วเนาะเดี๋ยวนี้มีแต่กระปุกน้อยหายากแต่ละห่างๆกันจะมีแห้งยกข้าวอีกแล้วมีจากปะแต่ก่อนไปกินข้าวป่าเดี๋ยวนี้มากินข้าวทะเลหิวข้าวจ้ะเบรกก่อนจังอ่ะหิวข้าวหอยกับบ่มีบ่มีหรอกน้ำลงมาเนาะคนปังเหนียวขนาดน้ำจึงกามจ้ะแข็งโอเคเนาะ
ถ้าเบิ่งถ้าบ่ได้ก็สิเมื่อจ้ะว่าน้ำมันสิลงหรือเปล่าเนาะไปเก็บแบบเป็นหอยแบบนี้เนาะค่ะเนาะเมื่อชิดกับการที่สิเก็บหอยเม่นจ้ะขึ้นแห้งขนาดเลยเอาหอยนี่ก็ได้ดอกแซ่บคือกันบ่เห็นแม่แต่ตัวเดียวเอาหอยเม่นนะบ่เป็นหยังเนาะเอาหาหอยอย่างอื่นก็ได้อยากให้เบิ่งหอยนี่นะมันบ่ได้แม่นหอยเด้อจ้ะมันเป็นปูเชสวนที่เข้าไปอาศัยอยู่ในหอยอะจ้ะนี่เห็นบ่นะแล้วเขาก็บ่รู้ว่ามันเป็นปูหรือหอยเขาก็จับไปนี่เห็นบ่ขามันคือไอ้เอามือรอบนั่นแล้วเขาก็บ่รู้นะพอจับมือเราไปเปิดเบิ่งมันป๊าดมีแต่กระปูเชสวนเนาะเฮ้ยไอ้คือเห็นอันนี้น้ำเพียงป๊าดใหญ่ขนาดเลยตรงนี้แต่เอาบ่ได้หรอกจ้ะเพราะมันน้อยแย่เข้าบ่ได้หอยเม่นเต็มอยู่แต่ขึ้นแห้งตรงนี้เฮ็ดจังไดบ่ได้ดอกมื้อนี้นะโอ้ดำเต็มอยู่ค่ะสิไปมุดคือไม่ใหญ่นั่นบ่นะมุดหาแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะคือมาอ่อนซ้อนแท้ปะเพลียงเยอะแยะเลยแต่ว่ามันยังบ่ใหญ่บ่แม่นบ่ใหญ่ดอกไอ้มีตรงเอามันอยู่จะตรงแต่ว่าน้ำบ่ลงก็บ่ได้ดอกใจบ่ได้พี่น้องว่าสิบ่เอาเพียงนี่เป็นแบบนี้เลยจ้ะเอาไว้ก่อนงัดยากจุพี่น้องกระโพดก็เหลือความหลายแต่แบบนี้ค่อนข้างงัดยากจ้ะงัดยากเบิ่งหอยไม่คู่งัดยากไอ้ก็บ่อยากงัดมือให้งามอยู่ตัวนี้เด้อยู่คนเดียวนี่ก็บ่ได้เอาไว้ก่อนเพลียงทะเลเต็มเลยพี่น้องมื่อนี้ไอ้ก็บ่เอาอีหลีจ้ะเพราะว่าไอ้ก็เพิ่งกินไปเนาะเบิ่งนะแรกๆไอ้คิดว่าอันนี้เป็นหอยหมวกเจ๊กแต่ไอ้ว่าขึ้นมาหอยนี่มันก็ต้องกินได้คือกันเดี๋ยวไอ้สิงัดมือจากมือแต่มื่อนี้ขึ้นแห้งเห็ดหยังก็บ่ได้จ้ะเบิ่งนะเต็มอยู่ปอเบิ่งให้เบิ่งเพียงเดี๋ยวเบิ่งนะเสร็จอายเดี๋ยวนาบลงก่อนจักหน่อยเจ้าอย่าพึ่งดีใจแต่มันนี่หอยเม่นบ่เห็นดีๆจ้ะเต็มอยู่เบิ่งนะหอยนี่ก็เต็มอยู่หอยเนี่ยนะแมงคู่อ่ะแต่ว่าตอนนี้ไปบ่ได้ตรงคู่เบื้องขึ้นเดี๋ยวอย่างน้อยเราก็รู้แรงแล้วตามมันนี่ก็เต็มอยู่จ้ะอดใจได้อยู่บ่หลายค่อยเก็บปานใดจ้ะเมื่อนะเต็มอยู่หอยแมงคู่นี่เรียงทะเลฝั่งนี้เลือกเอาเจ้าอากาศอดใจบ่ได้อยู่เด้อเอาสะบออายก็คือว่ามีแต่อายที่มางัดก็มีคนมาเอาอยู่ด้วยจ้ะนี่เบิ่งนะพี่น้องจ้ะอุ้ยอายแล้วอดใจบ่ได้ดอกจ้ะเอาก่อนหน้าจังหน่อยโคดหินตรงที่นำมาบ่หอดอยู่แต่นานๆเถื่อเอาซะผุนแล้วขออ้างนี่ขออ้างขออายเนาะเอาบ่หลายดอกจ้ะถ้าเบาก็ตายนี่เห็นบ่เริ่มตายแล้วหน้ามันมาบ่หอดเนาะอันนี้ได้อยู่จ้ะได้2 ตัว2 ขาเบิ่งอีกเป็นแถบเลยพี่น้องแต่เพิ่นโผล่ออกมาแต่หัวแบบนี้มันก็งัดยากเนาะเบิ่งนะว้าวน้ำมื้อนี้เสียดายแฮงบ่ได้หยังเพราะว่าคลื่นแรงมากนี่ค่ะเต็มอยู่พาชมทะเลอีกมือนึงเนาะค่ะเนาะเบิ่งนะเดี๋ยวให้น้ำลงเขาจะพากันมางัดใหม่เมื่อนี้ก็พามาเบิ่งเนาะเพราะว่าคลื่นค่อนข้างจะทำร้ายเรามากบ่สงบเอาซะเลยถ้าเป็นแบบนี้นะเอาใส่เนาะนี่กินได้เด้อจ้ะแต่อันนี้เป็นของเขาจะมาเฮ็ดไว้เนาะเขากระลักของเขาบ่ได้นี่เห็นบ่มันสิเปลือกบางกว่าที่ตัวที่ไอให้เบิ่งนี่ค่ะเขาเอามา
ให้มันขึ้นเนาะนี่อันนี้ก็สิเป็นฟองน้ำของเขาเนาะนี่จ้ะแบบเนี้ยกินได้100%เลย เปลือกมันกะซีแบบอ่อนๆนะจ๊ะนี่บางๆบ่คือที่อายให้เบิ่งบ่คือที่อายให้เบิ่งอันล่าสุดอันที่ติดในโคนหินนะอายก็บ่รู้เป็นเพราะโคนหินหรือเปล่าเนาะนี่ค่ะมาใส่ไว้แบบนี้ให้หอยมันเกาะแล้วเขาก็ไปเอาไปกินเอาไปขายเขาก็อย่าไปเอาของเขาเนาะนี่ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็คือสว่าไอพาพี่น้องมาเบิ่งวิวเบิ่งทะเลเนาะค่ะเนาะขึ้นบ่ลงจ้ะลงอีกเทื่อ5 โมงแรงพุ่นอายก็ต้องเมื่อเฮ็ดกินก็ได้แค่หอยนั่นแหละจ้ะหอยจุกไม่เป็นหอยจุกหอยก้นแหลมอันนี้เดี๋ยวสิไปต้มอีกกระสุนตามนะคะเนาะแล้วก็เที่ยงทะเลกับปลาได้งาดดอกจ้ะเอาแค่นี้ได้นิดเดียวได้แค่นี้รวมบงัดกับงัดอยู่2 อันงัดอยู่2 อันเนาะโอเคเนาะเจอกันคลิปใหม่นะคะเด้อไอเมื่อก่อนเนาะเพราะว่าถ้าบ่ได้ดอกจ้ะถ้าเวลาขึ้นลงกับ5-6 โมงแรงกับตอนนี้ก็ค่ำไวอ่ะจ้ะขอโทษขออภัยเนาะพามาเบิ่งวิวทะเลซื่อๆจ้ะสวัสดีค่ะ